ใครกำลังตามหาคอนโดย่านรัชดาต้องห้องนี้เลยให้ทุกอย่างตามนี้เลยจ้าห้องนี้เป็นคอนโดมือหนึ่งใกล้ห้างเมเจอร์รัชโยธินใกล้รถไฟฟ้า MRT ลาดพร้าวแต่งครบพร้อมเข้าอยู่ขนาด33ตารางเมตรเป็น one bed plus ให้ทุกอย่างตามภาพเลยห้องดูกว้างมีการแบ่งแยกสัดส่วนแบบชัดเจนทั้งห้องครัวห้องนั่งเล่นห้องนอนเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้ามีกระเป๋าใบเดียวก็พร้อมเข้าอยู่ได้ทันทีราคาไม่แรงเมื่อเทียบกับการตกแต่งขนาดนี้แล้วและยังมีบริการรถรับส่ง MRT ด้วยนะใครที่กำลังตามหาคอนโดย่านรัชดาขอแนะนำห้องนี้เลยนะอยากนัดชมห้องจริงก็ติดต่อเรามาได้เลยรีบมานะมีส่วนลดรออยู่จ้า